สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโยธารานะคะวันนี้โยก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่แต่สายการบินนี้เป็นสายการบินพิเศษค่ะเราเดินทางไปด้วยกับพายุโนอึนนะคะสภาพอากาศจะเป็นยังไงเราเดินทางปลอดภัยไหมถึงที่หมายหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะพี่โยนั่งตรงไหนพี่อยู่ไหนไหนดูซินี่นั่งตรงหนูเนี่ยนะ20 ปีนี่ไงหนูไปนั่งข้างกันก็ได้งั้นแม่มานั่ง เรามาด้วยกันเราสลับกันได้พี่ของพี่อยู่กับผมก็ ABC 20ใช่ปะ20ก็นี่ไงน้องโมไปนั่งกับเจมก็ได้พี่อะไรนี่ไงเดี๋ยวเราดูเพราะว่าของหนูมันฝั่งนี้ไงไม่รู้ว่าฝั่งนั้นอ่ะหนูที่20ก็ต้องเข้าไปนั่งจังหวะแต่เขาไม่ได้มาด้วยกันงั้นพี่ก็ต้องมานั่งข้างหน้าของพี่ชายเท่าไหร่คะพี่อา21F เมื่อเดือนเจมนั่งกับของแบมก็ได้พี่นี่นั่งไหนของหนู20 ปีอ่ะ20 ปีโยต้องนั่งตรงนี้ใช่เดี๋ยวหนูสลับ
เราก็ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะข้ามพร้อมค่ะมันสั่นค่ะ